ขั้นตอนแรกนะคะก็จะให้โขลกกระเทียมพริกไทยเม็ดนะคะแล้วก็รากผักชีค่ะโขลก3เกลอให้ละเอียดนะคะจากนั้นก็พักไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปโขลกกระเทียมนะคะจะเป็นกระเทียมไทยนะคะแล้วก็จะนำไปเจียวนะคะแล้วก็จะนำเฉพาะกากตรงนี้นะคะไปโรยหน้าสาคูไส้หมูอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะมาผัด3เกลอกันนะคะโดยการที่เราจะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวเมื่อสักครู่นี้นะคะมาผัดกับ3เกลอที่เราโขลกไว้ผัดจนเป็นสีเหลืองทองจากนั้นเราก็ตามด้วยส่วนผสมของหมูบดค่ะสำหรับไฟที่ใช้ผัดสาคูไส้หมูนะคะก็จะเป็นไฟกลางค่ะแล้วก็ค่อนไปทางอ่อนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำตาลปี๊บก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะแต่ว่าอยากจะให้ลดปริมาณเป็น100กรัมพอค่ะเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเขาจะมีความหวานแหลมนะคะจะทำให้หวานกว่าน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงส่วนน้ำตาลตัวที่เราเคี่ยวนี้ก็เคี่ยวให้ข้นเหนียวดีนะคะเราจะสามารถปั้นไส้สาคูได้ก็เพราะว่าน้ำตาลเขาข้นเหนียวได้ที่ค่ะแล้วก็ส่วนผสมอย่างหนึ่งที่ทำให้ขนมข้นขึ้นมาก็คือถั่วลิสงนี่แหละค่ะจากนั้นผัดเสร็จแล้วเราก็จะพักให้พออุ่นๆนะคะแล้วเราก็จะนำไปปั้นกันนะคะอยากจะให้ปั้นไส้สาคูให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะไปแช่แป้งนะคะเพราะว่าเราจะแช่แป้งแค่7-10 นาทีไม่เกินนะคะถ้าเกิดว่าเกินนี้เดี๋ยวแป้งเขาจะเละเกินไปค่ะมันจะขอโทษค่ะไส้สาคูที่เราได้มันจะไม่เป็นเม็ดนะคะ เวลาที่ปั้นแป้งนะคะกับไส้ขนมก็ควรจะปั้นอย่างเบามือค่ะค่อยๆบีบแป้งแล้วก็ตะร่อมไปนะคะไม่ควรจะบีบแรงๆเพราะจะทำให้เม็ดสาคูนะคะแตกเวลาที่เรานำไปนึ่งขนมเขาจะออกมาไม่สวยค่ะทาน้ำมันให้ทั่วถาดนึ่งนะคะหรือว่าถ้าใช้ใบตองก็ควรจะเจาะรูให้ไอน้ำเขาขึ้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวขนมจะไม่สุกนะ